quotations และ quoting คืออะไร quotations และ quoting คือวลีหรือข้อเขียนที่คัดลอกมาจากงานวรรณกรรมหรือบทกวีที่มีความยาวที่ยาวกว่าหรือการกล่าวอ้างถึงสิ่งที่ผู้อื่นพูด quoting คือเทคนิคที่สำคัญเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการนำข้อมูลจากแหล่งความรู้ข้างนอกมาใส่ไว้ในงานเขียนเมื่อใช้ quotations ผู้วิจัยก็กำลังอ้างอิงผลงานต้นฉบับของเจ้าของข้อมูลนั้น quotation กำหนดทิศทางในการอ่านงานวิจัยให้กับผู้อ่านทั้งยังช่วยผู้วิจัยประมวลงานเขียนที่มีค่าของผู้อื่นอย่างรอบคอบและนำคำพูดของเจ้าของข้อมูลต้นฉบับนั้นมาใช้เพื่อประโยชน์ในการนำเสนอข้อโต้แย้งของผู้วิจัยเองในบทเรียนนี้ครูจะขอกล่าวเฉพาะการอ้างอิงในส่วนของเนื้อเรื่องหรือที่หลายคนอาจจะรู้จักกันอยู่ในรูปแบบของการทับศัพท์ว่า in-text citation ค่ะถ้าหากเราจะแบ่งชนิดของลักษณะการอ้างอิงหรือการทำ citation เราอาจจะสามารถแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะใหญ่ๆด้วยกันก็คือ direct quotation และ indirect quotation direct quotation ก็คือการอ้างอิงโดยการยกทั้งข้อความคิดเห็นของงานเขียนต้นฉบับมาทั้งข้อความเลยโดยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเทคนิคการอ้างอิงแบบนี้จะนำคำและวลีที่ขอยืมมาใช้โดยตรงและนำมาใส่ไว้ในเครื่องหมายคำพูดค่ะส่วน indirect quotation คือการคัดลอกความโดยอ้างอิงถึงคำพูดหรือความคิดเห็นของผู้เขียนต้นฉบับแต่เทคนิคการอ้างอิงแบบนี้ผู้วิจัยจะต้องสรุปความเป็นคำพูดของตัวเองซะก่อนที่จะนำมาใส่ในข้ออ้างอิงและจะไม่มีการใช้เครื่องหมายคำพูดนะคะการอ้างอิงแบบ indirect quotation จะมีองค์ประกอบอยู่2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงเช่นชื่อผู้แต่งชื่อปีและส่วนที่เป็นใจความสำคัญที่ผู้วิจัยสรุปมาค่ะตัวอย่างการใช้ direct quotation ครูมีตัวอย่างในการทำ direct quotation อยู่3รูปแบบง่ายๆที่ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยค่ะครูจะแบ่งการอ้างอิงออกเป็น3องค์ประกอบด้วยกันก่อนองค์ประกอบแรกก็คือข้อมูลที่ต้องการจะอ้างอิงมาโดยตรงซึ่งจะถูกใส่ไว้ในเครื่องหมายคำพูดเปิดและเครื่องหมายคำพูดปิดข้อมูลอ้างอิงนี้อาจจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์หรือจะเป็นวลีที่ไม่จบประโยคก็ได้นะคะองค์ประกอบที่2คือกรอบบริบททำหน้าที่ให้รายละเอียดที่สำคัญของแหล่งที่มาของข้อมูลค่ะองค์ประกอบที่3คือ reporting verb หรือคำกริยาที่ใช้รายงานข้อมูลที่เราจะอ้างอิงซึ่งจะมีอยู่2รูปแบบที่เราได้เรียนกันมาแล้วในวิดีโอที่ผ่านมาก็คือกริยาที่ต้องมี that หรือกริยาที่ไม่ใช้ค่ะตัวอย่างที่1ผู้เรียนลองมาหาทั้ง3องค์ประกอบดูสิคะเราจะเห็นว่าข้อมูลที่จะอ้างอิงอยู่ส่วนหลังของประโยคส่วนข้อมูลกรอบบริบทขึ้นต้นประโยคใช่ไหมคะคำกริยาที่ใช้รายงานข้อมูลก็คือ introduced ซึ่งตามด้วย that ค่ะจะตั้งอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายคำพูดเปิดสังเกตเห็นข้อมูลที่อ้างอิงนะคะว่าไม่ใช่ประโยคเต็มหากมีข้อมูลที่ผู้วิจัยคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่ต้องการเน้นจึงละเอาไว้ด้วย ellipsis หรือจุดไข่ปลาซึ่งมีเพียง3จุดเท่านั้นนะคะและจบประโยคลงด้วย full stop และเครื่องหมายคำพูดปิดค่ะตัวอย่างที่2เราจะเห็นว่าข้อมูลที่ต้องการอ้างอิงอยู่ต้นประโยคเลยและเห็นกรอบบริบทตามหลังโดยมีคำว่า announced เป็นกริยารายงานแต่ในบริบทนี้ announce ไม่ใช้ that ค่ะและอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมม่าไว้หลังประโยคอ้างอิงก่อนใส่เครื่องหมายคำพูดปิดด้วยนะคะตัวอย่างที่3เป็นประโยคที่ต้องการอ้างอิงที่มีใจความมากกว่า1ส่วนดังนั้นกรอบบริบทและกริยาที่ใช้รายงานก็ต้องเพิ่มขึ้นตามด้วยนะคะมาดูกันค่ะ
กรอบบริบทแสดงว่าข้อมูลอ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูล2 ที่อันหนึ่งมาจากจดหมายที่ไม่สามารถระบุตัวเลขได้ใช้ stated เป็นคำกริยารายงานส่วนฉบับที่2มาจากจดหมายเลขที่52ใช้ concluded that เป็นกริยารายงานมีข้อสังเกตก็คือว่า stated ในบริบทนี้ไม่ต้องการ that และเป็นบริบทที่มาก่อนข้อมูลอ้างอิงจึงต้องมีคอมมาวรรคก่อนเริ่มเครื่องหมายคำพูดเปิดค่ะส่วน concluded that ตามด้วยเครื่องหมายคำพูดเปิดได้เลยนะคะข้อมูลอ้างอิงจากลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวฉบับที่52นี้คัดลอกใจความสำคัญมาเพียงบางส่วนจึงมีจุดไข่ปลาทั้งหัวและท้ายเพื่อแสดงข้อมูลที่ละไว้ตัวอย่าง indirect quotation ในงานวิจัยเราได้พูดถึงวิธีการเขียน indirect quotation กันมาบ้างแล้วนะคะในวิดีโอที่แล้วผู้เรียนยังพอจำกันได้นะคะว่า indirect quotation ประกอบด้วยองค์ประกอบอยู่2 ส่วนที่เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงและส่วนที่เป็นใจความสำคัญที่สรุปมาค่ะตัวอย่างแรกส่วนที่เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงคือ according to Hicks 2013 ซึ่ง according to เป็นตัวเชื่อมที่เรารู้จักกันมาแล้วนะคะตามที่ Hicks ชื่อผู้แต่งได้เขียนไว้ในปี 2013 ซึ่งต้องอยู่ในวงเล็บใส่คอมม่าก่อนให้ข้อมูลที่ผู้วิจัยสรุปมาในคำพูดของตัวเองค่ะตัวอย่างที่ 2 แหล่งข้อมูลอ้างอิงคือเพชรเลิศอนันต์ 2012 has interpreted ชื่อผู้แต่งและตามด้วยปีในวงเล็บมีคำกริยารายงานคือ interpreted ซึ่งสื่อความหมายว่าผู้แต่งได้ตีความในเรื่องนี้อย่างไรตัวอย่างที่ 3 both A and B both and argue that เป็นตัวเชื่อมที่ผู้วิจัยได้สรุปมาว่าผู้แต่งทั้ง2 คนต่างไม่เห็นด้วยกับเนื้อเรื่องที่ตามมาค่ะ